สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูต้มจืดนะคะมะระกระดูกหมูคีโตแบบง่ายๆมาฝากกันนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะขั้นตอนกับเกลือก่อนนะแล้วต้องเอาไส้มันออกให้หมดนะคะเพื่อความเขาเรียกอะไรนะต้องขูดให้หมดนะคะไม่งั้นมันจะขมมากเลยมันจะขูดกันค่ะหลังจากนั้นเราจะหั่นกันนะคะเอาไส้ออกให้หมดนะอันนี้ยังไม่หมดอย่างเงี้ยเราต้องใช้ช้อนเพิ่มนะคะไม่งั้นมันจะขมมากๆเลยหลังจากนั้นเราใส่กระมังเลยแล้วเอาเกลือใส่นะคะเกลือนะคะอย่างนี้เลยแล้วขยำเกลือนะคะแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยคลุกเคล้าไว้ทิ้งไว้นะคะประมาณ10 นาที10 ถึง 30 นาทีนะขยำให้ทั่วเลยนะคะแล้วก็เปิดน้ำทิ้งไว้เกิดน้ำนะคะใส่เกลืออย่างนี้นะคะทิ้งไว้ประมาณนะคะ30 นาทีแล้วถึงจะเอาไปประกอบอาหารค่ะขยำไปเรื่อยๆนะมันจะลดความขมลงได้เยอะค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้ใส่ในส่วนของรากผักชีลงไป2 รากพริกไทยนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นนะคะขย่อยใส่กระดูกหมูค่ะลงไปเลยนะคะทั้งหมดเราจะได้ความหวานของกระดูกหมูด้วยนะคะเมนูนี้และใส่ในส่วนของนี่เลยค่ะที่เราแช่น้ำไว้แล้วเราล้างทิ้งแล้วเนาะมะระค่ะเดี๋ยวเราจะใส่เห็ดหอมด้วยนะเพื่อเพิ่มความเป็นอูนามินะคะก็คือถ้าเราใส่เห็ดหอมในอาหารเนี่ยจะทำให้อาหารนะคะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะนี่นะคะเราก็ปรุงเขาเรียกอะไรนะปรุงด้วยเกลือฮิมาลัยนิดนึงแล้วก็รวมถึงเห็ดหอมนะคะจะช่วยได้แล้วทีเนี้ยเราจะต้องใช้ไฟเบาๆนะคะตุ่มเขาทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะคะเราใช้อูนามิธรรมชาตินะคะก็คือเห็ดหอมใส่ลงไปค่ะแล้วตุ๋นนะคะต่อไปเนาะตุ๋นโดยประมาณนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงนะคะเพื่อให้กระดูกนี้ร่อนนะคะและหอมหวานมากๆพยายามดึงน้ำอย่างนี้ออกน้ำจะได้ใสเห็นไหมคะเวลาเราต้มเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้ไฟแรงตลอดเวลาเนี่ยน้ำจะไม่ใสนะคะแต่วิธีนี้จะทำให้น้ำใสมากๆนะคะก็คือพอมันเดือดปุ๊บนะคะเพื่อนๆก็รีบไฟต่ำเลยนะคะเพื่อที่จะน้ำมันจะได้ใสนะคะใส่อูนามิธรรมชาติไปเนาะตุ๋นต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะทีนี้เราก็ใส่เกลือนะคะปรุงรสนะคะโดยตัดนะคะด้วยซีอิ๊วปรุงรสคีโตนะคะแล้วก็ผงปรุงรสอีกนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันนะคะโดยที่เราจะโรยด้วยตัวของต้นหอมนิดนึงค่ะเราก็โรย จ
ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับนะคะแกงจืดนะคะกระดูกหมูนะคะสูตรมะระคีโตกันนะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัส